กำลังเล่นอะไรอยู่คะเล่นยังไงเอ่ยใส่ช่องละกี่ลูกใส่ช่องละกี่ลูก7แล้วเดินยังไงครับเดินยังไงล่ะหยอดไปเรื่อยๆหรอครับ